ค่ะกดติดตามกดจับตะไคร้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ Easy Drawing จากเครื่องบินอินดี้น้อยค่ะEasy Drawing